ค่ะสาวๆคือวันนี้เนี่ยมาในหน้าสดแบบว่าชิลๆก่อนนอนอะไรอย่างนี้แต่ว่าแอบมีแว่นโยนหัวเก๋ๆนิดนึงนะคะคือที่วอร์มมาในสภาพแบบชิลๆรีแลกซ์อย่างนี้นะคะคือวอร์มอยากให้เพื่อนๆที่ดูวิดีโอไปด้วยเนี่ยแบบว่ารีแลกซ์ไปกับวอร์มนั่นเองนะคะคือที่วอร์มทำวิดีโอนี้นะคะก็เพราะว่าวอร์มเห็นวิดีโอที่แล้วนะคะแบบว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยที่เกี่ยวกับเคล็ดลับการเรียนเก่งของวอร์มนั่นเองนะคะคือถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนั้นเนี่ยก็สามารถคลิกลงไปดูได้นะเดี๋ยววอร์มจะลิงก์ไว้บนจอสักที่หนึ่งนะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะคือช่วงนี้เนี่ยเห็นญาติวอร์มนะคะที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังสอบแล้วเขาแบบเครียดมากเลยวอร์มก็เลยแบบคิดหัวข้อวิดีโอออกว่าแบบจะเมาท์มอยเรื่องอะไรดีก็เรื่องนี้แหละเรื่องคลายเครียดวอร์มก็เลยคิดว่ามาทำเป็นวิดีโอเลยดีกว่าเนาะว่าวอร์มเนี่ยมีวิธีคลายเครียดเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆได้ทำกันตอนเวลาแบบอ่านหนังสือสอบหรือว่าแบบว่าเครียดจนนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ก็ทำวิธีตามนี้ได้นี่นะคะวิธีแรกนะคะที่วอร์มชอบทำตอนเวลาอ่านหนังสือสอบนะคะหรือว่าแบบว่าอยู่ในโหมดเครียดต้องเขียนรีพอร์ตส่งงานอะไรอย่างนี้วอร์มก็จะชอบลงไปที่ห้องครัวนั่นเองนะคะแล้ววอร์มก็ชอบไปทำเครื่องดื่มที่วอร์มชอบนี่เองนะคะจริงๆเนี่ยวอร์มเป็นคนชอบทำเครื่องดื่มมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบฮอตช็อกโกแลตชาอะไรอย่างนี้นะคะเวลาที่วอร์มเครียดนะคะวอร์มจะชอบทำชาเปปเปอร์มินต์ดื่มนั่นเองค่ะทำไมถึงเป็นชาเปปเปอร์มินต์คือวอร์มไปได้ลองอ่านดูนะคะจากอินเทอร์เน็ตนะคะว่าชาเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันแบบว่าเป็นชาที่เอาไว้คลายเครียดดื่มก่อนที่จะไปนอนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยยังหอมอีกด้วยนะส่วนใหญ่เวลาที่วอร์มชอบทำชากินนะคะวอร์มก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำผึ้งนะคะมันก็จะทำให้ชาเนี่ยอร่อยคือพอตอนเวลาวอร์มลงไปทำเครื่องดื่มนะคะมันก็เหมือนแบบเป็นการพักไปในตัวด้วยแล้วก็เป็นการที่แบบว่าเราให้อะไรกับตัวเองว่าอุตส่าห์อ่านหนังสือมาชั่วโมงนึงแล้วอะไรอย่างนี้เราก็ควรที่จะได้รับรางวัลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เป็นอีกทิปนึงทิปเล็กๆนะคะที่วอร์มชอบทำตอนเวลาอ่านหนังสือค่ะเคล็ดลับอันที่2นะคะนั่นก็คือการพักสายตานั่นเองค่ะการพักสายตานะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะพอเรามองหรือว่าจ้องอะไรนานๆนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยปวดหัวแล้วก็ตาของเราเนี่ยก็จะเริ่มระคายเคืองมันจะทำให้หงุดหงิดคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่ามีตาที่แบบทนทานมากนะคะแต่คือวอร์มเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่นะคะตอนที่วอร์มอ่านหนังสือสอบในช่วงที่ผ่านมานะคะคือเพื่อนคนจีนเนี่ยเขาซื้อproduct อันนึงที่มาจากญี่ปุ่นนะคะคือมันเป็นผ้าปิดตาที่ให้ความร้อนนะคะแล้วคือเป็นอะไรที่ทำให้ตาเนี่ยรีแลกซ์มากแล้วเราก็จะแบบคลายเครียดมากขึ้นนะคะถ้าใครหาผลิตภัณฑ์อย่างนั้นไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็สามารถใช้ผ้าขนหนูแล้วก็ไปชุบน้ำอุ่นหรือว่าชุบน้ำเย็นก็ได้นะคะมาแปะที่ตาแล้วก็นอนพักอะไรอย่างนี้ประมาณ 5-10 นาทีก็โอเคแล้วเคล็ดลับอันต่อมานะคะคือมันตรงข้ามกับเคล็ดลับเมื่อกี้นะนั่นก็คือการอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าอ่านหนังสือแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้หรือว่าจะเป็นอ่านหนังสือธรรมะเลยก็ได้นะถ้าใครแบบว่าเครียดนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้แล้วคือคิดอะไรฟุ้งซ่านนะคะจริงๆการอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะมันก็จะทำให้เราไม่คิดฟุ้งซ่านตอนก่อนนอนอะไรอย่างนี้หรือถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือธรรมะนะคะก็อ่านแบบพวกนิตยสารแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้แบบว่ามีภาพให้ดูเพลินๆก่อนนอนอะไรอย่างนี้ความแนะนำว่าถ้าจะอ่านหนังสือคลายเครียดนะคะคืออย่าเป็นหนังสือที่วิชาการอะไรอย่างนี้ยิ่งอ่านแล้วยิ่งเครียดหนักนะคะก็ไม่เวิร์กเนาะจริงๆแล้วตอนเรียนมัธยมบางครั้งนะคะตอนช่วงเวลาสอบเนี่ยคือถ้าวอร์มเครียดมากนะคะวอร์มก็จะอ่านหนังสือการ์ตูนเลยค่ะเหมือนสมองมันรับไม่ไหวแล้วอ่านไปก็ไม่รู้เรื่องเนาะวอร์มก็เลยลองไปอ่านหนังสือการ์ตูนพักแป๊บหนึ่งก่อนนอนอะไรอย่างนี้แต่ถ้าใครกำลังอ่านหนังสือสอบนะคะวอร์มแนะนำว่าการอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างนี้คือทำก่อนนอนนะอย่าทำตอนที่แบบว่าเวลาช่วงที่แบบอยากจะพักจากการเรียนแล้วอ่านหนังสือการ์ตูนคือไม่แน่เพื่อนๆอาจจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะคะคืออ่านหนังสือการ์ตูนจนจบเล่มแต่ว่าเฮ้ยลืมอ่านหนังสือสอบถ้าจะอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าจะอ่านหนังสือคลายเครียดนะคะตอนช่วงเวลาสอบเนี่ยแนะนำว่าให้อ่านตอนก่อนนอนนะคะแบบว่า10 นาที15 นาทีอะไรอย่างนี้แบบอย่าเกินครึ่งชั่วโมงเด็ดขาดนะคืออย่างนั้นคือหลุดไปในโลกการ์ตูนแล้วนะคะคือถ้าพ่อแม่ถามนะคะในช่วงเวลาสอบเนี่ยว่าแบบว่ามาเจอว่าอ่านหนังสือการ์ตูนทำไมเนี่ยคือก็บอกพ่อแม่ไปนะคะว่า
เราอ่านหนังสือมาทั้งวันแล้วอะไรอย่างนี้ตอนก่อนนอนเนี่ยก็ขอรีแลกซ์นิดนึงอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะแบบว่าไม่เครียดตอนสอบไงคะคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างนี้แต่อย่าอ่านเยอะเกินนะคะเพื่อนๆอย่าอ่านเยอะเกินเคล็ดลับที่4นะคะคืออาจจะเหมาะกับสาวๆโดยเฉพาะนะคะนั่นก็คือการมาร์กหน้าก่อนนอนหรือว่าทำสกินแคร์รูทีนก่อนนอนนั่นเองนะคะคือมันจะทำให้เราเนี่ยคลายเครียดตอนก่อนนอนแล้วเหมือนแบบทำอะไรให้ตัวเองอะไรอย่างนี้มีเวลาให้กับตัวเองมันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะคือการที่เราดูแลตัวเองนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกคลายเครียดแล้วแบบไม่ต้องนึกกับสิ่งอื่นๆแต่ว่ามาสนใจที่ตัวเราเองนั่นเองนะคะตอนนี้ที่วอมชอบใช้อยู่นะคะนั่นก็คือของ Lush ตัวหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นเคลย์มาสก์มั้งชื่อ BB Seaweed นี่แหละ Face Mask อีกอันนึงที่วอมชอบใช้นะคะนั่นก็คือ My Beauty Diary นั่นเองค่ะคือถูกแล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะที่เมืองไทยเคล็ดลับอันต่อมานะคะนั่นก็คือการนวดศีรษะตัวเองนั่นเองค่ะคือพอตอนเวลาเครียดเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดหัวอะไรเล็กน้อยใช่ไหมคะหัวเราเนี่ยมันจะเหมือนแบบหนักๆอะไรอย่างนี้คือการนวดเนี่ยมันก็เป็นการผ่อนคลายสมองวอมขอสาธิตนะคะเดี๋ยวเอาแว่นออกก่อนการนวดศีรษะนะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่ามือโปรอะไรอย่างนี้นะคะคือนวดศีรษะเนี่ยวิธีที่วอมทำนะคะวอมก็จะทำมือแบบคล้ายๆเป็นหมีตะปบอย่างนี้นั่นเองนะคะแล้ววอมก็ค่อยๆแบบไปข้างหลังอย่างนี้จนถึงแบบชายคอก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะการนวดศีรษะแบบเมื่อกี้นะคะวอมก็จะทำประมาณแค่ 3-5 นาทีนะคะตอนที่วอมอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้หรือว่าตอนเวลาก่อนนอนนะคะวอมก็จะทำจนกว่าวอมแบบผ่อนคลายสุดๆแล้วก็หลับไปเลยค่ะเคล็ดลับสุดท้ายนะคะในการคลายเครียดของวอมเนี่ยก็คือการนั่งสมาธินั่นเองค่ะเคล็ดลับอันนี้นะคะวอมได้มาจากคุณแม่นั่นเองค่ะคือคุณแม่เนี่ยเขาเตือนวอมประจำนะคะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเราควรที่จะทำทุกวันการนั่งสมาธินะคะจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดที่ปลอดโปร่งแล้วก็สามารถโฟกัสได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะและมันก็จะทำให้เราไม่คิดฟุ้งซ่านอีกด้วยค่ะตอนเวลาก่อนนอนส่วนใหญ่เนี่ยวอมก็จะนั่งสมาธิประมาณ 5-15 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะก็วอมก็จะจับเวลาจากiPhone วอมหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เราก็จะชอบจับเวลาบน iPhone นะคะตอนเวลาวอมนั่งสมาธิคือจะได้ไม่นั่งแบบเลยไปจนถึงดึกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตื่นมาอีกทีไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้และข้อดีอย่างสุดท้ายของการนั่งสมาธินะคะมันเหมือนเป็นการแบบให้เวลาตัวเองนะคะให้เวลากับความคิดของเราว่าเราควรที่จะแบบว่ามีความคิดที่ปลอดโปร่งแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนั้นคณะ อะไรเนี่ยอะไรของวอมภาษาไทยเป็นไรแล้วเอาล่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนดูวิดีโอนี้หรือเปล่าเนาะถ้าใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้วอมด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะรีเควสวิดีโออะไรมาหรือว่าอยากจะให้วอมเนี่ยเมาส์มอยเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะถ้าใครอยากจะปรึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแวะไปที่ Facebook Fanpage ของวอมนะคะ Warming One Up Beauty นั่นเองค่ะหรือถ้าใครอยากจะไปดูสต็อกรูปของวอมนะคะก็วอม1โนนาโกะเลยค่ะที่ Instagram ของวอมนะคะวอมคิดว่าวอมคงไปนอนได้แล้วแหละขอบตาดำเริ่มมาแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแว่นเกือบตกบ๊ายบาย